S Ross Boulder นะฮะโมเดลมูริน่า1596นะครับทำมาดันโลนี่เป็นไงดันได้ดันซ้ายชิวแอบยกนะครับสามารถยกผ่านได้นะครับด้านหลังก็สามารถที่จะขึ้นลงได้ขุดนะครับขุดหมุนลงดันมีเสียงด้วยนะครับแป๊บหนึ่งครับนี่ครับมีเสียงด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับมีเสียงด้วยรถแท็กเตอร์ดันดินสวยมากนะครับคันนี้ทำดูเหมือนจริงมากสำหรับรถบูลโดเซอร์นะฮะหรือว่ารถแท็กเตอร์ดันดินนะฮะ9 Channel Control เดินหน้าตัวหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะแล้วก็ผ่านหน้าขึ้นลงนะฮะแล้วก็ตัวด้านขวานะครับใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามร้านOppo Toyได้เลยนะครับมีสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ยังไงครับน้องนาวาโชว์หน่อยดิฟโชว์หน่อยดิฟโชว์หน่อยดิฟโชว์หน่อยเป็นไงสวยงามดิฟโชว์หน่อยครับนี่ยกโชว์นี่โชว์หลังหน่อยนี่มีเสียงด้วยขุดได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้นี่มาแล้วสนใจติดต่อได้เลยนะฮะมีลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับตัวนี้ครับโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ